ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเชลซีเริ่มต้นกันที่เกป้าล้ำลึกเหตุการณ์ทะเลาะกับซาลี่ยังเสียใจไม่หายเกป้าอลิซาบาลิกาผู้สาประตูของทีมเชลซีเชื่อว่าเขายังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่มีปากเสียงกับมาริโอซาลี่ผู้จัดการทีมในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเชลซีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยการดวลจุดโทษในเกมนั้นนะฮะหลังจากที่เสมอกันในเวลา 2-2 โดยในช่วงต่อเวลาพิเศษซาลี่พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเกป้าออกจากสนามเนื่องจากคิดว่าเขามีอาการบาดเจ็บแต่เกป้าก็ยืนยันว่าเขายังไหวและต้องการที่จะเล่นต่อไปทำให้ตอนนั้นนะฮะมีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนที่ซาลี่จะเดินเข้าห้องแต่งตัวไปและสุดท้ายเชลซีก็แพ้ในเกมนั้นไปด้วยการดวลจุดโทษผมไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกนะครับผมใช้ชีวิตที่ผ่านมาด้วยดีหลังจากเจอพายุในสัปดาห์นั้นนี่เป็นสถานการณ์ที่ผมไม่เคยรู้สึกเขาคิดว่าผมได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงเกิดขึ้นเร็วมากผมกล่าวขอโทษกับทุกคนและซาลี่ก็ได้รับการอธิบายให้ผมฟังว่าเขารู้สึกอย่างไรหลังจากเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นทุกอย่างก็ได้รับการแก้ไขในวันรุ่งขึ้นหลังจากเกมคาราบาวครับจากนี้ไปผมจะถามผู้จัดการทีมแต่ตอนพักครึ่งของช่วงต่อเวลาพิเศษเกป้ากล่าวนะฮะก็รู้สึกเศร้าเสียใจนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหด่ากันดูเดือดเลยนะครับสิงห์อวดคลิปอดอยดอกบอลโชฟิตสโมสรเชลซีได้รับข่าวดีนะฮะเมื่อคลัมอัสซันอดอยปีกดาวรุ่งทีมเชียงเกล็ดจากคัมแบ็กก่อนกำหนดหลังจากพักฟื้นร่างกายลุดหน้าด้วยดียืนยันจากคลิปวิดีโอที่เปิดเผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยปีกวัย 18 ปีนะฮะต้องพักยาวหลังจากเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกขาดในเกมที่พบกับเบอร์ลี่เมื่อเดือนเมษายนช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วโดยในตอนแรกคาดกันว่าน่าจะพลาดลงเล่นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลหน้าทว่าบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของเชลซีส่งสัญญาณทางด้านบวกให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่ดีขึ้นมากเพราะเขาสวมชุดเต็มยศและแสดงทักษะลูกหนังเดาะบอลในร่มแบบไร้อาการเดี้ยงให้เห็นนะฮะซึ่งสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมแฟรงค์ แลมพาร์ดก่อนเกมจะเสมอกับเชฟยูไนเต็ด 2-2 บอกว่าดาวเตะเลือดผู้ดีมีลุ้นคัมแบ็กหลังโปรแกรมทีมชาติหมอนั่นสามารถลงซ้อมได้แล้วภาพรวมดูจี๊ดจ๊าดเฉียบคมเลยทีเดียวแต่เราต้องป้องกันจากความเสี่ยงเนื่องจากเขาหายหน้าหายตาเป็นนานนะครับเทรนเนอร์วัย 41 ปีกล่าวแบบกลางๆประสบการณ์ใหม่ชิลูย้ำสนค้าแข้งลีกแดนมะกันโอลิเวียชิรูหัวหอกรูปหล่อของเชลซียืนยันนะฮะว่าสนใจโยกไปหากินในลีกสหรัฐอเมริกาช่วงท้ายของอาชีพการแข่งระบุนี่คือประเทศที่น่าสนใจมากสำหรับครอบครัวตนเองโอลิเวียชิลูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรเชลซียักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าตัวเขาไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายไปค้าแข่งในศึกเมเจอร์ลีก MSL สหรัฐอเมริกาในอนาคตโดยก่อนหน้านี้หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย 32 ปีนะฮะย้ำว่าอยากจะย้ายกลับไปโชว์ฝีเท้าในลีกบ้านเกิดในช่วงปลายอาชีพนักเตะแต่ทว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ระบุว่าลีกเมืองมูแซมถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย MSL นะฮะสำหรับครอบครัวของผมและลูกๆของผมที่พูดอังกฤษได้ด้วยถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่มันก็จะเกิดขึ้นภายใน1ปีหรือ2ปีนี้หรือเปล่านะล่ะผมเองก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือผมเปิดกว้างเสมอสำหรับความท้าทายเที่ยวสุดท้ายของผมชิลูกล่าวกับ RMC Sport สื่อกีฬาชั้นนำเมืองน้ำหอมแต่นี้ชิลูนะฮะย้ายจากวงเบลิเย่มาค้าแข่งทีมอังกฤษกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2012 ก่อนโยกซบสิงห์บลูในช่วงเดือนมกราคมในปี 2018 แฟนสิงห์ถูกใจสิ่งนี้เมสันเมาส์บอกซ้อมพิเศษกับแฟรงค์ แลมพาร์ดอยู่ตลอดเมสันเมาส์ดาวรุ่งทีมเชลซีเปิดเผยว่าเขาทำการฝึกซ้อมพิเศษกับแฟรงค์ แลมพาร์ดอยู่ทุกวันพร้อมกล่าวว่าคงหาอาจารย์ที่ดีไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วมิดฟิลด์วัย 20 ปีถูกแกเรต เซาเกตเรียกเตรียมติดทีมชาติอังกฤษชุดแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือกที่จะพบกับบังกาเรียและโคซาโวหลังจากเขาทำงานในช่วงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าประทับใจเมสันเมาส์เคยร่วมงานกับแฟรงค์ แลมพาร์ดตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาในทีมดับบี้เคาน์ตี้ซึ่งตัวกุนซือรายนี้ก็เป็นตำนานตลอดกาลของเชลซีและเป็นเจ้าของสถิติดาวซันโวสูงสุดในการลงสนาม648นัดยิงไป211ประตูหลังจากการฝึกซ้อมบางครั้งเราก็ซ้อม
ในการจบสกอร์ด้วยกันผมพูดคุยกับเขาทุกวันโดยเฉพาะหลังจบการแข่งขันเราคุยกันในเรื่องที่ผมสามารถทำได้ดีขึ้นจุดไหนที่ผมสามารถเดินเกมไปในกรอบเขตโทษได้ดีกว่านี้ผมคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาและพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆในทุกๆวันส่วนใหญ่หลังจากการซ้อมเราจะฝึกยิงประตูกันนี่แหละผมไม่สามารถเรียนรู้จากใครที่ดีกว่าแฟรงค์ แลมพาร์ดอีกแล้วสิงหาสปอนเซอร์ใหม่กันเหนียวโยโกฮาม่าหมดอายุปีหน้าสิงห์บลูเชลซีเริ่มต้นทดสอบการหาตลาดหาสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อรายใหม่ไปพร้อมๆกับการเจรจากับโยโกฮาม่าสปอนเซอร์เจ้าปัจจุบันเพื่อขยายสัญญาออกไปเชลซีทำสัญญา5 ปีมูลค่า200 ล้านปอนด์กับบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นเมื่อปี 2015 ซึ่งสัญญากำลังจะหมดลงในช่วงปีหน้าโดยการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เชลซีเดินทางไปตรวจที่ญี่ปุ่นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเดอะแอตแลนติกก็รายงานมาว่าเชลซีซึ่งมีข้อมูลของโยโกฮาม่าอยู่แล้วได้เริ่มทดสอบการตลาดเพื่อตามหาสปอนเซอร์รายใหม่เพื่อควบคู่ไปด้วยเพื่อเอาไว้ในกรณีถ้าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับเจ้าเก่าได้โดยในปี 2015 ข้อตกลงให้เชลซีอยู่ในอันดับที่ 2 ของสโมสรพรีเมียร์ลีกที่ได้เงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อสูงที่สุดตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำเอาไว้กับเชฟโรเลตที่มูลค่า53 ล้านปอนด์ต่อปีแต่นั้นก็มีทีมดังอย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็กำลังทำสัญญากับสปอนเซอร์หน้าอกมาอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขาที่40 ล้านปอนด์ต่อปีและก็มีความเป็นไปได้ที่สัญญาฉบับใหม่นี้ของเชลซีจะปรับปรุงให้สูงขึ้นกว่าเดิมในปี 2016 เชลซีเพิ่งทำสัญญามหาศาลมากที่สุดในประวัติศาสตร์กับไนกี้มูลค่า60 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลเป็นระยะเวลายาวนานกว่า5 ปีครับ